หูอื้อหรือมีเสียงวิงวิงอย่าชะล่าใจนะ หมอจิ๋วพาเช็คสาเหตุยอดฮิตมาดูกัน แคะหูแรงๆ ฟังเพลงดังๆ หรือเป็นหวัดก็ทำให้ขี้หูอุดตัน แก้วหูระคายเคือง และได้ยินลดลงได้ วิธีแก้ หยุดคัดตอนบัด ลดเสียงตาม 60 ทัน 60 พักหู และถ้ารู้สึกอุดตัน ให้ล้างหรือดูดขี้หูโดยผู้เชี่ยวชาญ ถ้าหูอื้อฉับพลัน ปวด มีหนองหรือเวียนหัวมาก รีบพบหมอหูคอจมูกนะ กดติดตามหมอจิ๋วเพื่อทริคดูแลหู